เบรกครับกองกองบวกกองมันต้องไปเป็นกองไอ้นั่นนี่เนาะกองเป่าดิเนาะครับผมกองตัวนี้ก็น่าจะเป็นปกติของกองมีวัดความสุขของกองนี่แหละผู้สกปรกของกองน่ะ เจ้าตะกี้มือมีดอกเกี้สายตาปกติเกี่ยวกันตัวผีตัวเป็นกระปุกกระมังเกี่ยวกันมัน power มันเกวัดความสกปรกของกองอากาศเราต้องไปดูที่กองอากาศนะครับเราไม่ได้มาดูที่กองอันนี้มันกองแอร์กองเข้าหัวเก็บตัวนี้เป็นกองแอร์นะครับกองอากาศเข้าหัวแคปนะครับเพราะฉะนั้นกองไอ้ไส้กองที่เราจะดูความสกปรกกองอากาศเราต้องไปดูเกวัดที่กองอากาศปกติเจ้าว่าเฮียงนี่ลูกปกครับเฮียงมีอะไรครับเราเย็นปกติลายเพจได้รับน้ำมันพ่วงมาเลยพ่วงมาเพื่อนเองนี่ระดับเขาเลยต้องกระแสแล้วเลยใต้เครื่องมันใต้เครื่องที่ถึงว่ามันเขามันใต้เครื่องเป็นไงแม่นเดียวนะครับผมใต้เครื่องปกติม่วงผิดปกติแล้วก็ตรงนี้น้ำมันพูครับไม่มีอะไรไม่เห็นไม่พูดเนาะหน้ารถมีรอยติดควันครับผมเราเช็คน้ำหัวปะรอยเย็นหัวปะเพิ่งเอาพานมาพี่โดนพอเลี้ยวมาเห็นน้ำมันเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องยนต์อะไรเก็บน้ำปัดน้ำฝนไม่มีครับผมฟองอากาศแอร์สกปรกครับอันนี้ไม่ใช่กองอากาศกองแอร์ลากองอากาศแอร์แล้วยาร้อนเลยน้ำมันคลัดปกติรักษาด้านตัวของเครื่องยนต์ปกติครับรอยซึมครับตามรอยรั่วของเครื่องมัน power นี่ละปกติแต่สายพานเราต้องยกหัวไหมต้องอากาศยกหัวต้องอากาศแล้วสายพานโอเคเดี๋ยวให้รอยยกหัวมันขึ้นก่อนเช็คตัวอื่นก่อนมือตั้งนานไหมเอาก็สำรวจจะบักกันนี้ไหมไปตับหัวมือตัวเนาะโอ้